นี้ก็จะบอกวิธีการขับรถในลานจอดแบบเข้าใจได้ง่ายๆนะไม่ยากสำหรับคนที่อยู่ภายนอกที่ไม่เคยรู้หรือว่าอยากจะรู้นะผมก็บอกแบบคร่าวๆนะแต่ถ้าเกิดจะมาทำงานด้านในเนี่ยถ้าดูคลิปนี้ไปก็มันก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะสอบง่ายๆเลยก็มันจะแบ่งเป็น3ช่วง3ถนนเนี่ยไม่มีแบบประชิดอาคารนะในซอตติ้งก็10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงห้ามเกินวันนี้ไม่ค่อยสบายประชิดอาคารด้านหน้าเนี่ย30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะแล้วก็ด้านนอกก็คือทางวิ่งทางขับของเครื่องบินเนี่ยเราจะตัดอันนั้นเขาให้ได้40เซอร์วิสรถง่ายๆอย่างเงี้ยประชิดอาคารเนี่ยก็30ตาก็ต้องคอยมองด้วยนะดูว่าเครื่องบินจะเข้าไหมถ้าเครื่องบินเขาจะเข้ามาประชิดอาคารเนี่ยมาจอดเนี่ยก็ต้องหยุดให้เขาจอดก่อนเนี่ยดูที่พื้นเนี่ย30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมจะบอกไว้ตลอดแล้วก็อันนี้ก็จะเข้าไปในอาคารเข้าไปในซอตติ้งกันนะอันนี้ก็10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะลงไปเดี๋ยวก่อนเราจะบอกนิดนึงว่าไม่ใช่กูมีเวลาว่างแล้วยังว่างจัดขับรถเล่นนะไม่ใช่นะอันนี้คือกูทำงานนะ ทำงานแล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะเข้าใจตรงนี้ก่อนเพราะจะเหี้ยผมว่างมากเลยขับรถเล่นในสนามบินไม่ใช่นะคือกูทำงานเนี่ยตอนนี้มาทำงานนะมาเอาเอกสารจบนะแล้วก็ในนี้ก็วิ่งได้แค่10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะไม่เกิน10ในซอตติ้งเนี่ยเราก็ต้องคอยระวังคอยมองเพราะรถบรรทุกกระเป๋าเนี่ยสัมภาระเนี่ยมันลากกระเป๋ามาเนี่ยรถมันเบาไงรถมันเงียบคือมันเป็นรถไฮบริดมันวิ่งข้างล่างเนี่ยมันใช้ไฟฟ้าไงมึงไม่ได้ยินเสียงรถมันหรอกถ้ามันมาตัวหัวเดียวๆนะอย่างนั้นมึงจะไม่ได้ยินอะไรเลยนอกจากว่ามันจะพ่วงตู้มาไม่ได้ยินเสียงตู้ก็มันจะจ้าเอกันบ่อยๆช่วงทางแยกอะไรพวกนี้แม่งก็ไม่ค่อยดูกันนะบางทีก็เหม่อกันบ้างบางทีก็เลี้ยวฟึบไปเลยต้องคอยดูไว้รถมันก็เพจเล็กๆนั่นนะแม่งก็เหล็กรถถังนะหนาเป็นนิ้วยิงไม่เข้ากระสุนเด้งออกมันแค่สะกิดมันเองก็เดี๋ยวผมเข้าไปเอากระเป๋าก่อนทำงานนะนี่ก็เข้ามาทำงานนะเราต้องคอยระวังนะมีคนเดินบ้างมีทั้งจักรยานแม่ง108ก็10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คอยดูให้ดีจะว่ากันไปถึงเรื่องทางแยกทางขับทางเครื่องบินเข้าออกก็เดี๋ยวผมเอากระเป๋าแป๊บเดี๋ยวมาต่อกลับมาต่อนี่ถึงไหนแล้ววะขับรถในซอตติ้งก็ในนี้นะในซอตติ้งเนี่ยซอตติ้งแอเรียเนี่ย10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะจ๊ะแล้วก็เนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยมีทั้งจักรยานมีทั้งคนเดินมึงดูเยอะก็เหมือนขับรถข้างนอกแหละแต่เขาบอกมึงวิ่ง10มึงก็วิ่ง10นะอย่าไปทะลึ่งให้มันเร็วมากนะเวลามีอุบัติเหตุแล้วมันก็งานมันก็งอกนะเรื่องมันก็เยอะด้วยนะไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกก็โอเคไม่มีอะไรแล้วก็อย่างบอกว่าให้ระวังที่สุดก็คือรถลากกระเป๋ารถถังนั่นแหละเนี่ยแม่งมาเลยกูไม่ได้ยินเลยเนี่ยนะมานี่แม่งมาฟิวเฮียมาไม่ได้ยินเฮียเลยแม่งเป็นไฟฟ้าเป็นไฮบริดนะเดี๋ยวดูพอรถเขาจะขึ้นไปข้างบนเนี่ย
เขาจะสลับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสลับก็คือกดด้วยตัวเองนะก็คือเนี่ยเห็นลากกระเป๋ามาเนี่ยโอเคมึงยังได้ยินเสียงตู้แต่ถ้ามาเดี๋ยวหัวเดียวเนี่ยยังไม่ได้ยินที่อะไรเลยมึงต้องฟังเดียวมันก็จะเปลี่ยนเป็นดีเซลเนี่ยได้ยินไหมเนี่ยเป็นดีเซลแล้วมันก็จะยินนะพอวิ่งข้างล่างเนี่ยเขาใช้ไฟฟ้ามันก็จะไม่ได้ยินนะเห็นไหมเขาจะเขียนไว้เนี่ยประชิดอาคารนะอันนี้ประชิดอาคารก็จะ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเห็นหน้านะจะได้คุยกันรู้เรื่องโอเคประชิดอาคาร30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อย่างที่บอกไปแล้วเราก็ต้องมองต้องคอยดูนะประชิดอาคารเนี่ยดูให้ดีเลยเครื่องบินเข้ามาเนี่ยมันขับมาบุยไม่ได้ขับยังไงเพลินมึงต้องดูด้วยไอ้เหี้ยเครื่องเข้าต้องไปตัดหน้าเครื่องทั้งนั้นนะมันก็ไม่ถึงตายแต่ว่ามันก็งานเข้าแหละเขาก็รายงานแล้วว่าไอ้ยังไปตัดหน้าเครื่องบินวะไอ้ห่าขับรถยังไงมึงวะก็เนี่ยนะเขาจะเข้าหลุมจอดมึงก็ดูด้วยบางทีแม่งก็มาเลี้ยวฟึบมามึงเห็นข้างหน้าเขาเบรกมึงต้องเบรกฝั่งตรงข้ามมึงเบรกทำไมวะอ๋อไอ้เหี้ยเครื่องเข้าดิวก็ไม่ได้มองครับมันมีเครื่องเข้ามาก็ต้องดูบางทีคนเรามันก็ลืมได้นะแต่ก็ต้องดูถ้ามันไกลมากมึงไปแล้วมึงก็ไปเลยมึงอย่างเงื้อๆนะอย่าโบกอย่าไปเบรกไปแล้วก็ไปเลยไปให้สุดมันก็ไม่น่าเกลียดอะไรเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์คอยส่องเครื่องบินอยู่บางทีไม่ต้องไปยืนโบกแล้วอย่างสมัยก่อนนี่มันยืนโบกไงไอ้อย่างไอเซ็นเซอร์นี่มันเสียมันก็ต้องมายืนโบกนะจะยืนโบกหรือมึงใช้เซ็นเซอร์แล้วแต่เห็นเครื่องหักหัวเข้ามาแล้วต้องจอดนะมึงต้องจอดถ้าอย่างเขาเข็นออกไปเนี่ยมึงก็ไม่ต้องไปจอดอะไรไม่ได้เกี่ยวกันเข็นออกไปแล้วก็อย่างรถดันเนี่ยดันลากเครื่องบินเข้ามาหรือว่าเข็นออกไปไม่ว่าจะเข็นออกไปหรือว่าลากเข้ามามึงไม่ต้องจอดมึงไปเลยมึงขับได้เลยขับไปเลยเพราะว่ามันเป็นเครื่องเปล่าไงเขาไม่ได้ใช้เซ็นเซอร์ไอ้ตรงอาคารนะมันจึงไม่จำเป็นต้องจอดแต่ถ้ามีกัปตันเนี่ยเขาขับมาเนี่ยเครื่องยนต์มันติดมามันขับเข้ามาเนี่ยเราต้องจอดให้เขาเพราะเขาต้องเซ็นเซอร์เขาต้องใช้เรื่องของเทคนิคนะกูก็ไม่ได้รู้อะไรตรงนั้นละเอียดมากเขาสั่งให้มึงจอดมึงก็ต้องจอดเพราะมันเป็นเรื่องของทางเทคนิคของเขานะจอดไปให้เครื่องเขาเข้ามาแล้วรถเครื่องบินเนี่ยหยุดสนิทแล้วล้อหยุดแล้วล้อไม่เคลื่อนไหวแล้วเราก็ไปได้นะทีนี้เดี๋ยววิ่งเอกสารตรงนี้เสร็จก็เดี๋ยวจะมาอันสุดท้ายคือวิ่งรอบนอกนี่จะเป็นเซอร์วิสรถนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นทางวิ่งทางขับนะเครื่องบินเขาจะตัดเข้ามาเนี่ยก่อนที่เราจะข้ามเนี่ยเราก็จะต้องหยุดรอไงหยุดรอมองเครื่องบินก่อนซ้ายมีไหมขวามีไหมมีก็มึงก็ต้องกะเอานะเครื่องบินมาระยะความเร็วขนาดนี้เนี่ยเขาจะถึงก่อนเราก็ต้องหยุดแต่ถ้าคิดว่าเราเร็วกว่าเราก็ไปก่อนได้อันนี้มันเป็นรายละเอียดเป็นดีเทลแบบปลีกย่อยนะเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวทำงานนี้ก่อนตอนนี้ก็เก็บเอกสารนะเดี๋ยวเข้ามาทีเดี๋ยวจะให้เห็นอันนี้จะลากยาวเลยลากจนจบเลยก็คืออยู่ในงานเลยแหละอันนี้วิ่งงานก่อนเดี๋ยวพอจบงานนี้มันก็ต้องเข้ามาโพสต์นั่นแหละแล้วเดี๋ยวก็จะมาว่าอีกทีนึงอันนี้คลิปนี้ก็ยังไม่จบนะเดี๋ยวมาต่ออาจจะไม่ได้ตัดต่อไงแต่กูกดหยุดคลิปไปงั้นแหละนะเพราะว่าขี้เกียจจริงๆบอกตรงกูแม่งก็ขี้เกียจตัดต่อนะเอาแค่นี้ก่อนนะ